สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆที่รักในการแต่งรถทุกท่านนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับรถ Isuzu Mu-X RS นะครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับชุดแต่งของ Monza Factory นะครับและนี่ก็เป็นชุดแต่งครอบคาร์บอนของ Monza นะครับผมมาดูกันว่าจะมีชุดแต่งอะไรกันบ้างนะครับสำหรับรถคันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับครับผมแล้วก็มาที่ชิ้นแรกของชุดแต่งคาร์บอน Monza นะครับผมนั่นก็คือตัวครอบท้ายนั่นเองจะสังเกตได้ว่าตัวรถ Mu-X RS คันนี้เนี่ยมีไฟเป็นไฟบาร์นะครับผมซึ่งเชื่อมกันนะทีนี้การออกแบบของ Monza เนี่ยก็คือแบ่งเป็น 2 ส่วนนั่นก็คือเป็นดักเทลนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นครอบท้ายเนาะลายที่ใส่อยู่นี่ก็เป็นลายผ้าคาร์บอน F1 นะครับในเรื่องของดีไซน์นะครับผมตรงนี้จะมีเป็นสันขึ้นมาครับงานนี้จะเป็นงานเข้าเครื่องออโต้เทปด้วยนะครับผมรับประกันในเรื่องของการผลิตที่เป็นเทคโนโลยีนะครับผมของทางเราเนาะแล้วก็ตรงนี้ครับสันมีความคมมากๆนะครับและแน่นอนครับในเรื่องของการติดตั้งคือติดตั้งง่ายมากๆนะครับผมเพียงแค่ติดกาว 3M นะครับผมแล้วก็ครอบทับไปกับตัวท้ายรถนะครับผมก็สามารถติดตั้งได้ง่ายๆแล้วสามารถติดตั้งเองได้ด้วยนะครับผมหรือว่าถ้าไม่ชัวร์เนี่ยก็สามารถเดินทางมาที่Monza Factory ได้นะครับผมมาติดตั้งที่นี่ได้เลยครับผมไม่มีค่าบริการเนาะครับไปที่ชิ้นต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวครอบสปอยเลอร์นั่นเองนะครับผมตัวครอบสปอยเลอร์นี้ก็จะเป็นลายเดียวกับตัวครอบท้ายเลยเพื่อมีความแมทกันนะครับผมดีไซน์เนี่ยจะอิงมาจากตัวรถเดิมนะครับผมเพราะว่าดีไซน์ของตัวรถเดิมเนี่ยมันมีความสวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับผมทางเราเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าถ้ามีลายคาร์บอนเข้ามาด้วยนะครับผมจะเพิ่มในเรื่องของลวดลายแล้วก็ทำให้ตัวรถมีความโดดเด่นมากขึ้นนะครับผมด้วยดีไซน์เดิมของเขาเนี่ยที่มีความโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูมีความดุดันอยู่แล้วนะครับผมเราก็เลยจะเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปให้กับรถตัวนี้นะครับให้มันดูมีความสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองนะครับผมนะแล้วตรงนี้นะครับสังเกตง่ายๆเนาะตัวครอบเนี่ยเราจะไม่ได้ครอบไปทั้งหมดนะเพราะตรงนี้ตัวรถเดิมเนี่ยจะยังมีไฟอยู่ด้วยนะครับผมและนี่จุดเล็กๆนะครับที่เราให้ความใส่ใจนั่นก็คือตัวที่ฉีดน้ำฝนนั่นเองนะครับผมเราก็เว้นช่องไว้ให้ด้วยนะติดตั้งง่ายมากๆครับเพียงแค่ครอบไปนั่นเองนะครับผมและนี่เป็นฝากระโปรง M-Fast RS นะครับผมที่เหมาะกับตัวรถคันนี้เนาะซึ่งตัวฝากระโปรงเนี่ยถูกออกแบบมาให้เข้ากับตัวรถ Isuzu เป็นอย่างมากนะครับผมด้วยดีไซน์แล้วก็เอกลักษณ์ของ Monza เนี่ยจะขึ้นอยู่กับหลัก Aerodynamic นะครับผมแล้วตรงนี้นะครับจะเป็นสันนะครับผมที่เห็นว่าเป็นจมูกตรงนี้เนาะเพื่อไม่ให้เป็นการต้านลมนะครับผมทางเราก็เลยมีการดีไซน์โดยทีมดีไซน์ของเรานะครับเป็นการออกแบบที่ดูดีแล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆนะครับแน่นอนครับลายผ้าก็จะเป็นลาย F1 ที่เข้ากับตัวครอบท้ายแล้วก็ตัวครอบสปอยเลอร์ของเรานั่นเองนะครับผมเพื่อจะเติมเต็มตัวรถให้มันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับผมนั่นก็คือตัวครอบกระจกนั่นเองนะครับผมนี่ครอบกระจกก็เป็นลาย F1 เช่นเดียวกันครับก็สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาชุดแต่งคาร์บอนสวยๆเท่ๆแล้วก็ดูมีเอกลักษณ์แบบนี้นะครับก็สามารถติดตามพวกเราได้นะครับผมMonzaก็เป็นทางเลือกของคุณนะครับผมนะแล้วก็เราจะมีอัปเดตชุดแต่งอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวรถ Isuzu หรือว่าเป็นชุดแต่งคาร์บอนของ Monza ชิ้นอื่นๆนะครับผมก็สามารถติดตามข่าวสารกันได้นะครับผมภายในช่องของเราเลย Monza Factory Official นะครับผมทุกช่องทางเลยนะครับแล้วก็ฝากไว้อีกนิดนึงนะครับสำหรับตัวคลิปวิดีโอ TikTokนะครับผมที่ตอนนี้เรากำลังทำขึ้นมาใหม่นะก็คือเป็น Monza Carbon นั่นเองก็จะเป็นเกี่ยวกับคอนเทนต์สนุกสนานนะครับผมหรือว่าใครต้องการคอนเทนต์ที่มันรีวิวนะครับผมแล้วก็เจาะลึกไปที่ตัวดีไซน์ของการออกแบบของฝากระโปรงหรือว่าชุดแต่งคาร์บอนอื่นๆของเรานะครับก็ติดตามได้ที่ Monza Factory Official นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับฝากไว้ด้วยครับกับ Monza Factory สำหรับวันนี้สวัสดีครับ